สวัสดีค่ะนิยาภานะคะฝากทุกคนกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ยาด้วยนะคะนิยายเรื่องนี้อาจจะมีบางช่วงบางตอนที่ไม่สามารถอ่านลง YouTube ได้นะคะทุกคนสามารถไปตามอ่านที่ Fiction Loft ได้ค่ะนิยายเรื่องรินละมุนอุ่นใจทิพย์ตอนรองเท้าแตะสีชมพูอ่อน ถ้าพนักงานโรงแรมฟิสรอยต้องเลือกสิ่งที่ทำให้ตัวเองยืนตัวตรงขึ้นโดยอัตโนมัติคำตอบคงไม่ใช่เสียงระฆังหน้าเคาน์เตอร์ไม่ใช่แขก VIP จากต่างประเทศและไม่ใช่ผู้ตรวจมาตรฐานโรงแรม5ดาวที่มักเดินเข้ามาพร้อมสมุดโน้ตเล่มเล็กแต่คือเสียงส้นสูงของคุณทิพย์รันดาฟิสรอยหรือที่พนักงานทั้งโรงแรมเรียกกันด้วยความเคารพปนกลัวว่าคุณทิพย์รันดาเสียงส้นสูงของเธอไม่ได้ดังมากแต่มันชัดเป็นจังหวะนิ่งสุขุมแม่นยำเหมือนทุกก้าวผ่านการคิดมาแล้วว่าควรตกลงบนพื้นหินอ่อนตรงไหนจึงจะพอดีกับศักดิสีของโรงแรม5ดาวกลางกรุงเทพเช้าวันนั้นโรงแรมฟิสลอยคึกคักกว่าปกติแขกจากยุโรปกลุ่มหนึ่งกำลังเช็คเอาท์รถตู้สีดำ3คันจอดเรียงหน้าโรงแรมพนักงานยกกระเป๋าในเครื่องแบบสีครีมทองเดินผ่านประตูหมุนอย่างเป็นจังหวะกลิ่นดอกไม้สดในล็อบบี้ผสมกับกลิ่นกาแฟจากเราชั้นล่างอย่างพอดิบพอดีโคมระยะขนาดใหญ่กลางโถงส่องแสงลงบนพื้นหินอ่อนจนทั้งล็อบบี้ดูเหมือนฉากเปิดงานกาลาและท่ามกลางทุกอย่างนั้นทิปรดาเดินเข้ามาสูทซีเบจอ่อนตัดพอดีตัวกระเป๋าหนังสีงาช้างอยู่ในมือผมยาวสีน้ำตาลเข้มจัดเป็นคลื่นเรียบหรูเครื่องประดับทุกชิ้นเล็กเรียบและแพงอย่างเงียบๆใบหน้าของเธอไม่ต้องแต่งจัดก็พอทำให้คนรู้สึกว่าไม่ควรพูดอะไรไร้สาระต่อหน้าเธออายุ 48 แต่ไม่ได้ดูเหมือนผู้หญิงที่ถูกเวลาไล่ตามกลับเหมือนผู้หญิงที่บอกเวลาได้ว่ากรุณารอสักครู่ฉันยังมีประชุมอีก3เรื่องดอกไม้ตรงล็อบบี้เปลี่ยนแล้วหรือยังคำถามแรกของเธอทำให้ผู้จัดการเวรเช้าขยับแฟ้มในมือทันทีเปลี่ยนแล้วค่ะคุณทิพรดาเป็นโทนครีมขาวและเขียวอ่อนตามที่แจ้งไว้ค่ะทิพรันดามองแจกันขนาดใหญ่กลางล็อบบี้ลิลลี่เยอะไปผู้จัดการเวรเช้ายิ้มค้างค่ะเดี๋ยวจะให้ทีมจัดดอกไม้ไม่ต้องเดี๋ยวค่ะ ก่อนแขกญี่ปุ่นมาถึงค่ะคำว่าค่ะนั้นดังชัดกว่าที่ควรเพราะคนตอบต้องการให้จักรวาลรับรู้ว่าเธอรับคำสั่งแล้วจริงๆทิพรันดาไม่ได้ดุเธอไม่จำเป็นต้องดุผู้หญิงบางคนใช้น้ำเสียงในการควบคุมห้องแต่คุณทิพรันดาใช้ความเงียบและความเงียบของเธอมีอำนาจมากพอจะทำให้พนักงานฝึกงานที่ถือถาดน้ำส้มอยู่ห่างออกไป3 เมตรเผลอยืดหลังตรงขึ้นทั้งที่คุณทิพรันดาไม่ได้มองเขาด้วยซ้ำทางเข้าหน้าโรงแรมยังมีงานซ่อมฟุตบาทของเทศบาลอยู่ไหมยังมีช่างซ่อมฝั่งซ้ายค่ะแต่เขากั้นพื้นที่ไว้แล้วไม่กระทบแขกค่ะทิพรันดาลูกตามองนาฬิกาฉันจะไปดู คุณทิพรดาจะไปเองเหรอคะ เธอเงยหน้ามองผู้จัดการเวรคำถามนั้นจบชีวิตลงทันที ค่ะเชิญค่ะอาทิตย์ประดาเดินออกจากล็อบบี้ผ่านประตูหมุนช่วงแสงเช้ากรุงเทพส่องลงบนป้ายทองคำหน้าอาคาร Fitzroy Hotel Bangkok ตัวอักษรเรียบหรูสะท้อนแสงแดดเหมือนเพิ่งถูกเช็ดมาเมื่อ5 นาทีก่อนซึ่งแน่นอนว่าอาจเป็นเรื่องจริงเพราะถ้ามีฝุ่นแม้แต่นิดเดียวทิพรันดาจะเห็นเธอหยุดยืนหน้าทางเข้ากวาดสายตามองพรมแดงสั้นๆที่ปูรับแขกมองคนเปิดประตูมองกระถางต้นไม้2 ข้างทางมองเส้นจราจรหน้าโรงแรมและสุดท้ายมองฟุตบาทด้านซ้ายที่มีแผงกั้นงานซ่อมตั้งอยู่เธอขมวดคิ้วเพียงเล็กน้อยเล็กมากแต่คนเปิดประตูหน้าโรงแรมถึงกับกลืนน้ำลายตรงนั้นแผงกั้นเอียง Drop คุณทิพย์ดาผมจะได้ไปดูไม่ต้องค่ะ เดี๋ยวฉันเดินไปดูเอง แต่คุณทิพย์ดาหาพูดน่าจะ ฉันเดินเป็นค่ะ ไม่มีใครเถียงเพราะการเถียงคุณทิพรันดาเรื่องการเดินบนฟุตบาทดูเหมือนความพยายามที่ไม่มีอนาคตนักทิพรันดาก้าวลงจากทางเข้าโรงแรมอย่างสง่างามส้นสูงสีครีมคู่โปรดกระทบพื้นหินเรียบด้วยเสียงเบาเธอเดินไปตามฟุตบาทด้านหน้าโรงแรมระยะทางไม่ไกลแค่10 กว่าเมตรเท่านั้นแต่สำหรับพนักงานที่ยืนมองอยู่ตรงประตูมันให้ความรู้สึกเหมือนกำลังดูประธานตรวจสนามรบ19 29 39ทุกอย่างยังสมบูรณ์แบบจนกระทั่งกรอบเสียงนั้นเบามากแต่ในหูของทิพรันดามันดังเหมือนฟ้าผ่าลงกลางล็อบบี้โรงแรมฟิสลอยเท้าข้างขวาของเธอเอียงวูบส้นรองเท้าหักไม่ใช่หักแบบหลุดออกมาน่ารักพอให้หยิบขึ้นมาถืออย่างมีศักดิศรีแต่หักแบบค้างครึ่งหนึ่งทำให้เธอยืนอยู่ในองศาประหลาดที่ไม่เข้ากับสูทสั่งตัด
ไม่เข้ากับกระเป๋าหนังราคาแพง และไม่เข้ากับชีวิตทั้งชีวิตของผู้หญิงที่วางหมากทุกอย่างอย่างแม่นยำทิพย์รันดาหยุดนิ่ง เธอไม่ล้ม แน่นอนว่าเธอไม่ล้ม ผู้หญิงอย่างทิพย์รันดาไม่ล้มง่ายๆกลางฟุตบาทหน้าโรงแรมของตัวเอง เธอเพียงยืนนิ่งมากขึ้น นิ่งจน เหมือนเธอตั้งใจหยุดเพื่อพิจารณาสภาพพื้นผิวทางเท้าเชิงลึก คนเปิดประตูหน้าโรงแรมทำท่าจะวิ่งเข้ามาทิพย์รันดาหันไปมองเพียงครั้งเดียว เขาหยุดทันที ถ้าโลกนี้มีป้ายคำสั่งล่องหน สายตาของเธอคงเขียนว่า อย่าเข้ามา ปัญหาคือ เธอเดินต่อไม่ได้ ถ้าถอดรองเท้า เธอเสียฟอร์ม ถ้าเดินทั้งที่ส้นหัก เธออาจเสียข้อเท้า ถ้ายืนอยู่ตรงนี้ต่อไปอีก 30 วินาที พนักงานทั้งโรงแรมอาจเริ่มทำเป็นไม่มองเธอพร้อมกัน ซึ่งน่าหงุดหงิดกว่าการถูกมองเสียอีก ทิพย์รันดาก้มมองรองเท้า รองเท้าราคาแพงเงียบ ส้นที่หักก็เงียบ ส่วนศักดิสรีของเธอ เริ่มส่งเสียงเตือนเบาๆ คุณคะ เสียงนั้นสดใสมากเกินไปสำหรับช่วงเวลาวิกฤต ทิพย์รันดาเงยหน้า ผู้หญิงคนหนึ่งยืนอยู่ห่างออกไปไม่กี่ก้าว เธออายุราว 30 ปลาย สวมเสื้อเชิ้ตสีขาว แขนพับกับกระโปรงผ้าลินินสีฟ้าอ่อน ผมยาวสีน้ำตาลเข้มถูกรวบครึ่งศีรษะอย่างหลวมๆ มีปลอยผมตกข้างแก้ม ใบหน้าของเธอไม่ได้สวยแบบเย็นเฉียบ แต่สวยแบบสดใส มีชีวิตชีวา เหมือนคนที่แสงแดดตอนเช้ารักเป็นพิเศษ ในมือข้างหนึ่งเธอถือถุงกระดาษจากร้านรองเท้า อีกข้างหนึ่งถือแก้วชาเย็น เธอมองรองเท้าของทิพย์รันดา แล้วมองหน้าทิพย์รันดา จากนั้นยิ้มแบบที่ทิพย์รันดามั่นใจทันทีว่า ผู้หญิงคนนี้เห็นทุกอย่าง ส้นหักใช่ไหมคะ ทิพย์รันดายืดหลังตรงกว่าเดิม ไม่เป็นไรค่ะ ค่ะ ไม่เป็นไร แบบยืนเอียงนิดนึง ทิพย์รันดานิ่งไปครึ่งวินาที ฉันไม่ได้ยืนเอียง หญิงคนนั้นมองรองเท้าอีกครั้ง ค่ะ ถ้านั่นคือยืนตรงแรงโน้มถ่วง น่าจะเกรงใจคุณมากเลยค่ะ เงียบ ลมเช้า พัดผ่าน รถเมล์คันหนึ่งวิ่งผ่านถนนหน้าโรงแรม พนักงานเปิดประตูที่ยืนไกลออกไปก้มหน้าลงอย่างรวดเร็ว เหมือนจู่ๆลายพื้นหน้าโรงแรมน่าสนใจที่สุดในชีวิต ทิพย์รันดามองผู้หญิงตรงหน้า คุณเป็นใครคะ รินรดาค่ะ เรียกรินก็ได้ คุณรินรดา คะ คุณกำลังรอฉันหรือเปล่า รินลดากับพริบตาใส่ซื่อเกินจริง ยังค่ะ ถ้ารอจริงจะนุ่มกว่านี้นิดนึงค่ะ ทิพย์รันดาไม่คุ้นกับสถานการณ์นี้ ปกติ คนที่เพิ่งรู้ว่าเธอเป็นใคร จะพูดกับเธออย่างระมัดระวัง คนที่ยังไม่รู้ว่าเธอเป็นใคร ก็จะรู้สึกได้เองในไม่กี่วินาทีว่าควรระมัดระวัง แต่ผู้หญิงชื่อรินลดาดูเหมือนไม่ได้รับประกาศฉบับนั้น เธอเหลือบไปมองถุงกระดาษในมือตัวเอง แล้วเหมือนนึกอะไรขึ้นได้ เดี๋ยวนะคะ ลินมีของช่วย ไม่จำเป็นค่ะ จำเป็นค่ะ เพราะรองเท้าของคุณดูเหมือนกำลังลาออกจากตำแหน่งส้นสูงอย่างเป็นทางการแล้ว คุณรินรดา ค่ะ ไม่พูดแล้วค่ะ รินลดาวางแก้วชาบนขอบกระถางแล้วเปิดถุงกระดาษ หยิบรองเท้าแตะคู่หนึ่งออกมา รองเท้าแตะสีชมพูอ่อน ชมพูอ่อนมาก ชมพูแบบขนมสายไหม ชมพูแบบลูกพีช ชมพูแบบสิ่งที่ไม่ควรอยู่ใกล้สูตรสีเบจสง่างามของทิพย์รันดาในระยะ 5 เมตร ทิพย์รันดามองรองเท้าแตะคู่นั้น ไม่ค่ะ รินลดายังยิ้ม ลินยังไม่ได้ถามเลยค่ะ ฉันตอบล่วงหน้า แต่ลินเพิ่งซื้อมาเมื่อกี้ สะอาดมากค่ะ ยังไม่ได้ใส่เลย ขอบคุณค่ะ แต่ไม่จำเป็น จำเป็นค่ะ ฉันจะให้คนของโรงแรมเอารองเท้าคู่อื่นมาให้ รินลดาหันไปมองหน้าโรงแรมที่พนักงานหลายคนกำลังพยายามทำตัวเป็นสาวโรมัน ถ้ารอคนของโรงแรมมา คุณอาจต้องยืนเอียงอยู่ตรงนี้ อีกอย่างน้อย 2 นาที ฉันไม่ได้ยืนเอียง ค่ะ คุณยืนสง่างามในมุมเฉียง ทิพย์รันดาหายใจเข้าอย่างช้าๆ เธอควรปฏิเสธ ควรบอกว่าขอบคุณ แล้วโทรให้เลขาเอารองเท้าสำรองมา แต่ปัญหาคือรองเท้าสำรองอยู่ในรถ รถอยู่ชั้นจอดรถ เลขาอยู่ชั้นบน และเธอยังยืนอยู่บนฟุตบาทหน้าโรงแรม พร้อมส้นรองเท้าที่หักอย่างไร้ความรับผิดชอบ รินลดาย่อตัวลงเล็กน้อย วางรองเท้าแตะสีชมพู อ่อนลงบนพื้นตรงหน้าเธออย่างสุภาพ ใส่ก่อนนะคะ อย่างน้อยเดินกลับเข้าโรงแรมได้โดยไม่ต้องเสี่ยงข้อเท้าพลิก ฉันไม่ชอบสีชมพู ดีเลยค่ะ งั้นคุณจะไม่อยากเก็บไว้ ลินจะได้เอาคืน ทิพย์รันดามองเธอ รินลดาเงยหน้ามองกลับ ดวงตาใส มีประกายขำ แต่ไม่ใช่ขำเยาะ มันเหมือนความขำของคนที่เห็นว่าโลก บางทีก็ทำเรื่องวุ่นวาย ใส่คนที่จริงจังเกินไป และแทนที่จะทำให้มันแย่ลง เธอเลือกยื่นรองเท้า แตะสีชมพูอ่อนให้ ทิพย์รันดาถอนหายใจเบามาก เบาจนแทบไม่มีใครได้ยิน
แต่รินลดาได้ยินและพยายามไม่ยิ้มกว้างเกินไป ห้ามยิ้มแบบนั้น ทิพรันดาพูด แบบไหนคะ แบบที่คุณดูชนะ ลินยังไม่ได้ชนะค่ะ คุณยังไม่ได้ใส่ ฉันจะใส่เพราะเหตุผลทางความปลอดภัย ไม่ใช่เพราะคุณชนะ ค่ะ เหตุผลทางความปลอดภัยล้วน ทิพรันดาถอดรองเท้าส้นสูงข้างขวาออก ก่อนอย่างระมัดระวัง เธอพยายามทำให้การถอดรองเท้าบนฟุตบาท ดูเหมือนการกระทำที่ยังมีศักดิสรีระดับผู้บริหารโรงแรม5 ดาว ซึ่งยากมาก โดยเฉพาะเมื่อรองเท้าแตะสีชมพูอ่อนรออยู่ตรงหน้า เธอถอดข้างซ้ายตาม แล้วสอดเท้าลงในรองเท้าแตะนุ่มเกินคาด และสบายเกินกว่าที่เธออยากยอมรับลินลดามองเท้าเธอ แล้วปรบมือเบาๆ1 ครั้ง ๆ พอดีเลยค่ะ ทิพรันดาเงยหน้ามองทันที คุณปรบมือให้รองเท้าแตะ ปรบมือให้ความร่วมมือของคุณค่ะ ฉันไม่ใช่เด็ก ใช่ค่ะ เด็กบางคนใส่ง่ายกว่านี้ พนักงานหน้าโรงแรมมีคนหลุดไออีกครั้ง ทิพรันดาหันไป ทุกคนกลายเป็นคนขยันทำงานทันทีรินลดายื่นถุงกระดาษเปล่าให้ ใส่รองเท้าคุณไว้ในนี้ก่อนค่ะ ไม่เป็นไร ฉันถือเองได้ ได้ค่ะ แต่ถ้าถือรองเท้าส้นหักเดินเข้าโรงแรมหรู มันจะดูเหมือนฉากเปิดตัวนางเอกที่ชีวิตเพึ่งพังจากงานแต่ง อาทิพรดานิ่ง คุณดูละครมากไปหรือเปล่า ไม่มากค่ะ แค่พอมีครั้งอ้างอิง ฉันไม่ใช่นางเอกละคร แน่นอนค่ะ คุณน่าจะเป็นเจ้าของช่อง คราวนี้ทิพรันดาหลุดเกือบยิ้ม เกือบเท่านั้น แต่รินลดาเห็น ผู้หญิงคนนี้เห็นเร็วอย่างน่าหงุดหงิด คุณยิ้มแล้ว ฉันไม่ได้ยิ้ม ค่ะ งั้นแสงสะท้อนจากป้ายโรงแรม คงทำให้มุมปากของคุณขยับ คุณรินลดา ค่ะไม่พูดแล้วค่ะ รินลดารับรองเท้าส้นสูงข้างที่หักใส่ถุงให้ แล้วส่งคืนอย่างสุภาพมาก ราวกับเพิ่งมอบเอกสารลับระดับชาติ ไม่ใช่รองเท้าซึ่งเสียชีวิตกลางฟุตบาท ทิพานดารับถุงไป รองเท้าแตะสีชมพูอ่อนบนเท้าของเธอ ดูผิดที่ผิดทางอย่างชัดเจนสูทเบจกระเป๋าหนังหรูใบหน้านิ่งสง่า และรองเท้าแตะสีชมพูอ่อนที่มีโบว์เล็กๆ ตรงหน้าเท้า มันเป็นภาพที่ไม่ควรเกิดขึ้น แต่เกิดแล้ว และที่เลวร้ายกว่านั้นคือ มันสบาย คุณซื้อรองเท้าแตะคู่นี้มาทำไม ทิพรันดาถามเหมือนต้องการเปลี่ยนประเด็น รินลดายกแก้วชาเย็นขึ้นมาถือใหม่ รองเท้าคู่เก่ารินกัดค่ะ เลยแวะซื้อไว้ก่อนกลับร้าน แล้วให้ฉันใส่ ค่ะ แล้วคุณใส่อะไร รินลดายกชายกระโปรงขึ้นนิดหนึ่งให้เห็นรองเท้าผ้าใบสีขาวที่เธอสวมอยู่ รินยังมีคู่นี้ค่ะ แต่มันกัดนิดหน่อย เดินช้าๆก็รอด ทิพรันดาขมวดคิ้ว ถ้ามันกัดทำไมไม่ใส่รองเท้าแตะเอง เพราะตอนนี้คุณจำเป็นกว่าค่ะ คำตอบนั้นเรียบง่าย เกินไป จนทำให้ความขำในอากาศเบาลงนิดนึง ทิพรันดามองผู้หญิงตรงหน้าอีกครั้ง รินลดาไม่ได้พูดเหมือนต้องการทำดีให้ใครประทับใจ ไม่ได้ทำท่าเหมือนตัวเองเป็นคนมีน้ำใจยิ่งใหญ่ เธอแค่เห็นคนคนหนึ่งลำบากแล้วช่วย ง่ายๆอย่างนั้น ทิพรดาไม่คุ้นกับความช่วยเหลือที่ไม่มาพร้อมความเกรงใจมากเกินไป หรือผลประโยชน์บางอย่างซ่อนอยู่ข้างหลัง คุณไม่รู้หรอว่าฉันเป็นใคร รินลดาเอียงคอนิด ตอนแรกก็ไม่รู้ค่ะ แล้วตอนนี้ เธอเหลือบมองป้ายโรงแรม แล้วมองพนักงานที่ยืนแข็งทื่อหน้าโรงแรม เดาว่า คุณน่าจะเป็นคนที่ถ้าทำรองเท้าหายพนักงานทั้งโรงแรม พร้อมที่จะตั้งศูนย์บัญชาการค้นหาค่ะ ทิพรดานิ่ง ฉันชื่อทิพรดาฟิสลอย รินลดาชะงักเล็กน้อย ไม่ใช่เพราะกลัว แต่เหมือนจิ๊กซอว์บางชิ้นเข้าที่ อ๋อ ค่ะ แบบเข้าใจแล้วว่าทำไมทุกคนถึงยืนเหมือนถูกสาป ที่พรันดาควรไม่พอใจ แต่กลับรู้สึกว่าประโยคนั้นแม่นยำจนเถียงยาก คุณควรระวังคำพูดกับลูกค้าโรงแรม คุณเป็นลูกค้าเหรอคะ ฉันดูแลกิจการโรงแรมนี้ งั้นยิ่งไม่ใช่ลูกค้าค่ะ คุณลิลดา คะ คุณเถียงเก่ง ขอบคุณค่ะ นั่นไม่ใช่คำชม รินจะรับไว้ในทางที่ทำให้ชีวิตสดใสขึ้นค่ะ ที่พิรันดามองเธอนานกว่าปกติ ผู้หญิงวัย 37 ตรงหน้า มีอะไรบางอย่างที่แปลก สดใส แต่ไม่ตื้น พูดเล่นแต่ไม่ไร้มารยาท กล้าหาญแต่ไม่ก้าวร้าว และที่สำคัญที่สุด เธอไม่กลัวทิพรันดา ไม่ใช่เพราะไม่รู้ว่าเธอมีอำนาจ แต่เหมือนรู้แล้วก็ยังมองเห็นเธอเป็นคนคนหนึ่ง ที่รองเท้าส้นสูงหัก และควรได้รองเท้าแตะใส่กลับเข้าโรงแรม คุณทำงานแถวนี้ ที่พิรันดาถาม ค่ะ ร้านรินอยู่ซอยถัดไป เป็นร้านดอกไม้เล็ก ร้านดอกไม้ ๆ ค่ะ ถ้าคุณอยากได้ดอกไม้
ที่ไม่ทำให้ร็อบบี้ดูเหมือนงานแต่งผู้ถือหุ้นใหญ่รินช่วยได้นะคะ ที่พระดาหยุดมองเธอทันที คุณเห็นใจกันร็อบบี้ เห็นค่ะ ลิลลี่เยอะไปกลิ่นแรงด้วย ถ้าแขกบางคนแพ้ง่าย อาจจะเวียนหัวได้ค่ะ คราวนี้ที่พินดาเงียบจริง ไม่ใช่เงียบเพราะวางฟอร์ม แต่เงียบเพราะอีกฝ่ายพูดตรงกับสิ่งที่เธอคิดเมื่อไม่กี่นาทีก่อน ลินลดายกชาเย็นขึ้นดูด1 อึก แล้วเหมือนเพิ่งรู้ตัวว่าพูดเรื่องงานมากไป ขอโทษค่ะ ลินติดนิสัยมองดอกไม้ก่อนมองป้ายราคาค่ะ คุณมองออกเร็ว งานรินค่ะ แล้วทำไม คุณไม่ได้เป็นคนจัดดอกไม้ให้กับโรงแรมของเรา ลินลดากะพริบตา เพราะโรงแรมคุณน่าจะใช้บริษัทใหญ่ค่ะ ร้านรินเล็กมาก เล็กแบบ ถ้าสั่งดอกไม้ทั้งล็อบบี้ลินต้องกินกาแฟแทนข้าว2 วัน กาแฟแทนข้าวไม่ดีต่อสุขภาพ รินลดามองเธอ แล้วค่อยๆยิ้ม คุณทิพรดาคะ อะไร เมื่อกี้คุณเตือนรินเรื่องสุขภาพ ทั้งที่ตัวเองยืนฟอร์มจัดบนรองเท้าส้นหัก ที่พระดาเม้มปากเล็กน้อย ทั้งสองเรื่องไม่เกี่ยวกัน เกี่ยวค่ะ เรียกว่ามนุษย์ควรดูแลตัวเองเหมือนกัน คำว่ามนุษย์ทำให้ทิพรดานิ่งไปนิดหนึ่ง คนส่วนใหญ่ไม่ค่อยพูดกับเธอ เหมือนเธอเป็นมนุษย์ธรรมดา ส่วนมากพูดเหมือนเธอเป็นตำแหน่ง เป็นนามสกุล เป็นผู้มีอำนาจ เป็นคนที่ต้องเก่ง ต้องนิ่ง ต้องตัดสินใจถูกเสมอ แต่รินลดาเพิ่งยื่นรองเท้าแตะสีชมพูอ่อนให้เธอและบอกเป็นนายว่า เธอเองก็ควรดูแลข้อเท้าเหมือนคนอื่น แปลกมาก น่าขันมาก และน่าจดจำมากกว่าที่ควร เสียงโทรศัพท์ของทิพรันดาดังขึ้น เลขาโทรมา เธอกดรับ ค่ะ ปลายสายพูดรัวด้วยน้ำเสียงพยายามสุภาพ คุณทิพรดาคะ รถของคณะญี่ปุ่นจะถึงใน 15 นาทีค่ะ และเรื่องรองเท้าไม่ต้องส่งรองเท้ามา ปลายสายเงียบไป ค่ะ ฉันจัดการแล้ว ค่ะ คำว่าจัดการแล้วฟังดูยิ่งใหญ่เกินไปสำหรับการยืนอยู่บนรองเท้าแตะสีชมพูอ่อน แต่ไม่มีใครกล้าทักที่พิรดาวางสาย รินลดายิ้ม จัดการแล้วจริงๆค่ะ คุณดูพอใจมากนะคะ นิดนึงค่ะ ไม่บ่อยที่ลินจะได้เห็นผู้บริหารโรงแรม5 ดาว ใส่รองเท้าแตะสีชมพูอ่อน แล้วยังดูพยายามมีอำนาจอยู่ ทิพรันดามองเธอ คำว่าพยายามไม่จำเป็น ขอโทษค่ะ คุณยังมีอำนาจอยู่ เพียงแต่รองเท้าน่ารักกว่าอำนาจนิดหน่อย ทิพรันดาหลุดหายใจออกคล้ายหัวเราะ สั้นมาเบามาก แต่เกิดขึ้นจริง รินลดาตาเป็นประกายทันที คุณหัวเราะแล้ว ฉันเปล่า ค่ะ เสียงลมผ่านโรงแรม5 ดาว คงคล้ายเสียงหัวเราะ คุณรินลดา ค่ะ ไม่พูดแล้วค่ะ แต่เธอยังยิ้ม และทิพยนดาก็พบว่า ตัวเองไม่ได้อยากให้รอยยิ้มนั้นหายไปทันที เธอก้มมองรองเท้าแตะสีชมพูอ่อนอีกครั้ง รองเท้าคู่นี้ราคาเท่าไหร่ ไม่แพงค่ะ ฉันจะจ่ายให้ ไม่ต้องค่ะ ทำไม เพราะลินให้ยืมไม่ได้ขาย ฉันไม่ชอบติดหนี้ใคร งั้นคืนรินตอนคุณเดินกลับเข้าโรงแรมได้แล้วก็พอค่ะ แล้วให้ฉันเดินเท้าเปล่าขึ้นไปชั้นบน อันนั้นก็แล้วแต่ความมั่นใจของคุณค่ะ แต่ลินไม่แนะน ทิพรันดามองเธออย่างประเมิน คุณทำให้ทุกเรื่องเป็นเรื่องตลกหรือเปล่า ลินลดายิ้มอ่อนลงนิดหนึ่ง ำไม่ทุกเรื่องค่ะ น้ำเสียงนั้นเปลี่ยนไปเพียงเล็กน้อย แต่พอให้รู้ว่าความสดใสของรินลดาไม่ได้เกิดจากการไม่เคยเจอเรื่องยาก ทิพรดาสังเกตเห็น เธอสังเกตทุกอย่างเสมอ ลินลดายิ้มง่ายจริง แต่ไม่ใช่ยิ้มว่างเปล่า เธอพูดเล่นจริง แต่ไม่ใช่เพราะไม่มีอะไรในใจ บางทีผู้หญิงคนนี้อาจเลือกทำให้โลกเบาลง เพราะเคยรู้มาแล้วว่าโลกหนักแค่ไหน ความคิดนั้นผ่านเข้ามาเร็วมาก เร็วพอๆกับที่ทิพรารีบเก็บมันไว้หลังสีหน้านิ่ง คุณต้องไปไหนต่อ เธอถาม กับร้านค่ะ วันนี้มีลูกค้าสั่งดอกไม้ไปงานเลี้ยงเล็กๆ ตอนเย็น แล้วรินต้องไปรับเค้กมะพร้าวอ่อนให้แม่ด้วย แม่ ค่ะ แม่บอกว่าถ้ารินผ่านร้านนั้นแล้วลินไม่ซื้อกลับไป ถือว่าลูกอกตัญญูระดับเบา ทิพรันดาเกือบยิ้มอีกครั้ง รินลดาเห็น แต่คราวนี้เธอไม่ทัก เหมือนรู้ว่าถ้าทักมากเกินไป ผู้หญิงตรงหน้าอาจยกกำแพงกลับขึ้นมาสูงกว่าเดิม คุณทิพย์ควรกลับเข้าโรงแรมนะคะ แขกคุณจะมาแล้ว ฉันรู้ ค่ะ ลินรู้ว่าคุณรู้ แต่บางทีคนรู้ทุกอย่างก็ต้องมีคนเตือนเรื่องง่ายๆบ้าง ประโยคนั้นเรียบง่าย
แต่กลับทำให้อาทิปรันดาหยุดคิดชั่วครู่คนรู้ทุกอย่างต้องมีคนเตือนเรื่องง่ายๆบ้างเธอมองลินลดาอยู่ครู่หนึ่งก่อนพยักหน้าเบาๆขอบคุณสำหรับรองเท้า รินลดายิ้ม ยินดีค่ะ ฉันจะให้คุณเอาไปคืน ไม่ต้องรีบค่ะ ฉันไม่อยากเก็บของคนอื่นไว้นาน ดีค่ะ งั้นรินจะได้มีข้ออ้างกลับมาเอา ทิปรันดานิ่งลินลดายิ้มเหมือนพูดเรื่องธรรมดาแต่แววตาเป็นประกายโซนอย่างคนตั้งใจหย่อนหินลงในน้ำแล้วรอดูวงคลื่น คุณอยากกลับมารองเท้าแตะรินอยู่ที่นี่ค่ะ คุณมีเหตุผลแค่นั้น ตอนนี้มีแค่นั้นค่ะ ตอนนี้ ค่ะ อนาคตไม่แน่ ที่พี่อันดามองเธอ ผู้หญิงคนนี้อันตราย ไม่ใช่อันตรายแบบคนคิดร้าย แต่อันตรายแบบคนที่ทำให้ทุกอย่างที่เธอควบคุมไว้ดีแล้ว เริ่มมีรอยยิ้มแทรกเข้ามา คุณรินรดา คะ ถ้าจะมาที่โรงแรมให้แจ้งเคาน์เตอร์ก่อน ลินลดาเลิกคิ้ว แปลว่ามาได้ ฉันไม่ได้พูดแบบนั้น แต่ลินได้ยินแบบนั้นค่ะ คุณตีความเก่งเกินจริง ลินบอกแล้วไงคะลินตีความเก่ง โดยเฉพาะทางที่ทำให้ชีวิตสดใสขึ้น ที่พรันดาไม่ตอบ เพราะถ้าตอบ เธออาจเผลอยิ้ม และเธอไม่ควรยิ้มบนฟุตบาทหน้าโรงแรมของตัวเอง ขณะสวมรองเท้าแตะสีชมพูอ่อนที่ผู้หญิงแปลกหน้าให้ยืม มันไม่เหมาะสม ไม่สง่างาม ไม่เป็นทิพรันดา แต่ปัญหาคือ วันนี้มีหลายอย่างที่ไม่เป็นทิพรดา และน่าประหลาดที่มันไม่ได้แย่อย่างที่คิด เธอหมุนตัวกลับไปทางโรงแรม พนักงานหน้าโรงแรมทุกคนพยายามทำสีหน้า เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ทั้งที่รองเท้าแตะสีชมพูอ่อนบนเท้าของเธอ สว่างพอจะประกาศตัวเองแทนป้ายโรงแรมได้ ลินลดายกมือโบกเบา เดินดีๆนะคะ คุณทิพรดา อย่าให้อำนาจสะดุดรองเท้าแตะค่ะ ๆ ที่พรันดาหันกลับมามอง คุณควรเลิกพูดประโยคที่ทำให้ตัวเองเสียงเสียลูกค้า ถ้าลูกค้าหัวเราะในใจ ลินถือว่าคุ้มค่ะ ฉันไม่ได้หัวเราะในใจ ค่ะ งั้นรินหัวเราะแทนให้ก็ได้ แล้วเธอก็หัวเราะจริงๆ เสียงใส เบา สดชื่น เหมือนระฆังเล็กๆ ที่ไม่ขออนุญาต ความเคร่งครึมของโรงแรมฟิสรอยก่อนดัง ที่พระดาเดินกลับเข้าโรงแรม ก้าวของเธอยังคงสง่างาม แม้รองเท้าจะไม่ให้ความร่วมมือกับภาพลักษณ์เลยก็ตาม เมื่อเธอเดินผ่านประตูหมุน พนักงานทุกคนก้มศีรษะตามปกติ แต่สายตาหลายคู่เหลือบลงมาที่เท้าโดยไม่อาจห้ามตัวเอง รองเท้าแตะสีชมพูอ่อน มีโบเล็กๆ อยู่บนเท้าของคุณทิพรันดา ฟิสรอย ผู้จัดการเวเช้า ดูเหมือนวิญญาณออกจากร่างไปชั่วขณะ คุณทิพรันดาคะ รองเท้าของคุณ ทิพรดาหยุดเดิน ทั้งล็อบบี้เงียบลง เธอกวาดสายตามองทุกคนอย่างสงบ วันนี้โรงแรมของเราจะให้ความสำคัญกับความสะดวกสบายกับแขกมากขึ้น ทุกคนเงียบ เริ่มจากรองเท้า ไม่มีใครกล้าขำ แต่มีอย่างน้อย3 คนที่ไหล่สั่น ทิพรดามองแจกันกลางล็อบบี้อีกครั้ง เอารินรี่ออกครึ่งหนึ่ง เปลี่ยนเป็นคาโมไมล์หรือดอกไม้ที่มีกลิ่นอ่อนกว่า ผู้จัดการเวรรีบรับค ค่ะ คุณทิพรดา ำ ทิพราเดินต่อไปยังลิฟต์ผู้บริหาร รองเท้าแตะนุ่มมาก นุ่มจนหน้าหงุดหงิด เธอก้มมองมันเพียงเสี้ยววินาที สีชมพูอ่อน ไม่เข้ากับเธอเลย ไม่เข้ากับสูทไม่เข้ากับโรงแรม ไม่เข้ากับอำนาจ ไม่เข้ากับคำว่า ทิพรดา ฟิสรอย แต่กลับทำให้เธอเดินได้โดยไม่เจ็บ และนั่นคือสิ่งที่เธอเถียงไม่ได้ ประตูลิฟต์ปิดลง เธอยืนอยู่คนเดียวในกระจกเงาของลิฟต์ เห็นตัวเองเต็มตัว ผู้หญิงวัย 48 ในสูทเรียบหรู กระเป๋าหนังราคาแพง ใบหน้านิ่งสงบ และรองเท้า แตะสีชมพูอ่อนมีโบ ที่พรันดามองภาพนั้นอยู่2 วินาที จากนั้นมุมปากของเธอขยับขึ้นบางมาก บางจนถ้ามีใครเห็นเธออาจปฏิเสธได้อย่างน่าเชื่อถือ แต่เธอเห็นเอง และนั่นแย่กว่า ชั้นบนสุดของโรงแรมยังรอเธออยู่ ห้องประชุมยังรอเธออยู่ แขก VIP ยังรอเธออยู่ กิจการโรงแรมฟิสรอยทั้งระบบ ยังคงต้องการผู้หญิงที่วางหมาก แม่นยำ ตัดสินใจเด็ดขาด และทำให้ทุกอย่างอยู่ในตำแหน่งที่ควรอยู่ แต่เช้าวันนี้มีสิ่งหนึ่งหลุดออกนอกแผน สิ่งนั้นไม่ใช่ส้นรองเท้าที่หัก ไม่ใช่ฟุตบาทหน้าโรงแรม ไม่ใช่รองเท้าแตะสีชมพูอ่อน แต่เป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่ยื่นรองเท้าให้เธอ โดยไม่ถามว่าเธอเป็นใครก่อน ผู้หญิงที่ชื่อ ลินลดา
ทิพยนดาหลุบตามองรองเท้าแต่อีกครั้ง แล้วพูดกับตัวเองเสียงเบามาก สีไม่เข้ากับอะไรเลย เธอหยุดไปครู่หนึ่ง ก่อนจะเสริมในใจอย่างไม่เต็มใจนักว่า แต่สบาย และนั่นอาจเป็นประโยคที่ใกล้เคียงกับคำชมที่สุดแล้วสำหรับการเริ่มต้นของเรื่องผิดแผนเล็กๆ ในชีวิตของคุณทิพย์ปรันดา ฟิตซ์รอย ขอบคุณทุกคนที่รับชมรับฟังจนจบนะคะ ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีของทุกคนนะคะ Have a good day ค่ะ ไม่เข้ากับโลกที่ฉันคุ้นใจ แต่พอได้ใส่ กลับนุ่มเหลือเกินเบาสบายจนไม่อยากทอดไปไหน เธออาจไม่เข้ากับชีวิตฉันเท่าไร